พี่น้องคิดไหมครับว่าการทำธุรกิจหรือเปิดร้านขายของคนเดียวเนี่ยมันจะเหนื่อยยากขนาดไหนไม่ว่าจะต้องทำของขายเองแพ็คของส่งลูกค้าทำบัญชีเองแถมยังต้องทำมาร์เก็ตติ้งยิงแอดในมือถือเองอีกด้วยคือทำเองทุกอย่างมันสันเถาะ ทำมากๆไปพักผ่อนไม่เพียงพอเงินทองก็หามาไม่คุ้มเหนื่อยต่างหากแม้แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งพี่น้องมีพนักงานมาช่วยพร้อมกันทีเดียว6คนแต่พนักงานที่ว่าเนี่ยโมเมนต์คนเดอร์แต่เป็น AI ที่มาช่วยทำงานให้เราได้ตลอด24ชั่วโมงโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเดือนแพงๆเลยเด้อพี่น้องคิดว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาได้อีหลีบ่ วันเนี้ยแอดมีเรื่องราวของมิเชลเจ้าของธุรกิจวิกผมแบบใหม่ซึ่งอยู่ในช่วงที่ตึงมือเธอไม่น้อยเลยด้วยครับจนกระทั่งเธอได้ลองใช้พนักงาน AI 6 ตัวเข้ามาช่วยกู้วิกฤตธุรกิจของเธอแอดว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญตรงที่มันแสดงให้เห็นว่ายุคเนี้ยคนธรรมดาอย่างเข้าเนี่ยไม่ได้โดนทุนใหญ่เนี่ยรังแกเสมอไปด้วยครับถ้าเรารู้จักเอาของใหม่ล้ำๆมาเป็นเครื่องมือทุนแรงครับพี่น้องเรื่องเนี้ยมันเริ่มจากมิเชลครับเธอเป็นทั้งนักประดิษฐ์และช่างแต่งผมสู้ชีวิตเธอเนี่ยประดิษฐ์สินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Maximin มันคือ Hair Extension หรือชิ้นส่วนผมต่อแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครถอดเข้าถอดออกได้ง่ายในไม่กี่วินาทีอีกทั้งไม่ทำให้เจ็บหนังศีรษะอีกด้วยแต่ชีวิตของมิเชลเนี่ยน่าเห็นใจมากครับเธอต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวตั้งแต่เย็บเส้นผมด้วยมือแพ็คของตอบแชทลูกค้าจนถึงทำบัญชีหลังบ้านนะครับแถมในอดีตเนี่ยเธอยังเคยโดนนักบัญชีที่ไว้ใจได้โกงเงินไปเยอะมากทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นหนี้ภาษีสรรพากรย้อนหลังถึง 41,000 ดอลลาร์หรือประมาณล้านกว่าบาทนะครับทำเอาเธอเนี่ยหลอนไปเลยที่จะไว้ใจคนอื่นพานไม่กล้าจ้างใครมาช่วยงานอีกเลยนะครับผมจนกระทั่งธุรกิจของเธอเนี่ยเริ่มเดินมาถึงทางตันเงินในบัญชีก็เริ่มร่อยหรอแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเธอก็กำลังจะได้รับโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับนั่นก็คือการได้ไปร่วมงานนิวยอร์กแฟชั่นวีคเพื่อโชว์ผลงานแต่เธอดันไม่มีทั้งแผนธุรกิจไม่มีรูปถ่ายสินค้าสวยๆไม่มีเว็บไซต์ดีๆและไม่มีเงินจ้างคนมาช่วยทำงานครับพี่น้องเดชะบุญทีมงานของเจนสปาร์คทราบเรื่องนี้เข้าเลยได้ยื่นมือเข้ามาช่วยโดยการเสนอสร้างทีมงาน AI ขึ้นมา6ตัวเพื่อมาเป็นพนักงานให้กับมิเชลครับผมพี่น้องฟังบ่ผิดครับ AI 6 ตัวแต่มันไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ธรรมดาเด้อมันเป็น AI ถูกตั้งระบบให้อยู่ในหน้าจอแยกกัน6เครื่องเพื่อไม่ให้สมองมันตีกันแต่ละตัวเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเหมือนเราจ้างพนักงานมา6แผนกเลยนะครับผม AI แต่ละตัวเนี่ยมีดังต่อไปนี้ครับตัวแรกคือ The Wayne ทำหน้าที่วางแผนและกลยุทธ์คอยดูภาพรวมและหาทางเอาชนะคู่แข่งตัวที่2คือ Kenwin ทำหน้าที่ทำบัญชีและการเงินตัวที่3คือ Brian ทำหน้าที่การตลาดคอยคิดการใหญ่และปรับแต่งช่องทางการขายนะครับตัวที่4คือ KC ทำหน้าที่ทำคอนเทนต์และดูแลแบรนด์คอยเขียนโพสต์ปรับโฉมหน้าเว็บไซต์ให้สวยงามครับตัวที่5คือแอนทำหน้าที่แอดมินหรือผู้จัดการออฟฟิศคอยจัดคิวคอยส่งงานให้ AI ตัวอื่นทำงานประสานกันและตัวที่6ครับคือเจอรันทำหน้าที่จัดซื้อและซัพพลายเออร์คอยหาโรงงานผลิตสินค้าครับผมช่วงแรกๆเนี่ยมิเชลออกอาการอคติและไม่ค่อยชอบ AI มากๆครับเธอรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันแข็งทื่อๆไม่มีชีวิตชีวาแถมช่วงแรกเนี่ย AI มันก็คุยกันแบบแทรกกันไปมานะครับจนเธอเกือบจะมีของขึ้นบ้างเนาะ แต่ทีมงานเขาก็เลยแก้ทางให้โดยการใส่หน้าตาอวตารเนี่ยให้ AI แต่ละตัวแยกเป็นแต่ละหน้าจอครับและใส่เสียงพูดที่มีบุคลิกเหมือนคนจริงเนี่ยให้ AI แต่ละตัวไม่ซ้ำกันนะครับเพื่อให้แต่ละตัวเนี่ยมันดูแตกต่างกันทำให้มิเชลเนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังได้คุยกับเพื่อนร่วมงานจริงๆนะครับทีเนี้ย
หลังจากนั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นภายในเวลาแค่7วันครับ AI Kelvin เนี่ยช่วยทำเอกสารกำไรขาดทุนโชว์ให้เธอรู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ส่วน AI Geron เนี่ยมันช่วยไปสืบหาโรงงานผลิตเส้นผมคุณภาพสูงในจีนมาให้เพื่อทำให้มิเชลเนี่ยไม่ต้องมานั่งเย็บผมด้วยมือเทเลเส้นจนหลังกดหลังแข็งอีกต่อไปครับ AI Brian และ Crazy ช่วยวางแผนสคริปต์การถ่ายรูปสินค้าแบบมืออาชีพปรับจูนการถ่ายรูปเดิมที่เป็นแบบไก่กานะครับมาเป็นรูปถ่ายระดับ High Fashion อีกทั้งเจ้า AI เนี่ยช่วยสร้างเว็บไซต์ maximane.com เนี่ยขึ้นมาใหม่ทั้งหมดจากเว็บหน้าตาธรรมดากลายเป็นเว็บสไตลิสต์สุดหรูครับและรวมไปถึงพนักงาน AI เนี่ยช่วยส่งอีเมลไปแนะนำสินค้าให้ลูกค้าและดีไซเนอร์นับร้อยๆภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีให้อีกต่างหากด้วยครับโอ้ผลลัพธ์ที่ได้คือมิเชลได้เดินทางไปงาน New York Fashion Week พร้อมกับความมั่นใจเต็มร้อยครับเธอได้ไปเจอกับดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกนอกงานได้นำเสนอสินค้า Maximane ของเธอเองเนี่ยโดยถอดให้ดูกันแบบสดๆต่อหน้าดีไซเนอร์จนดีไซเนอร์เนี่ยถึงกับเอ่ยปากชมว่านี่มันคือ Amazing มากชิ้นงานยอดเยี่ยมสุดๆพลิกจากเจ้าของธุรกิจเล็กๆที่กำลังร่วงกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีสินค้าและระบบทำงานสุดล้ำซึ่งกำลังได้รับโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจเข้ามาครับพี่น้องแอดว่าเรื่องราวของมิเชลทำให้เราเห็นแนวโน้มใหญ่ของโลกที่กำลังเกิดขึ้น3อย่างครับอย่างแรกคือการเปลี่ยนผ่านจากซอฟต์แวร์ธรรมดาไปสู่ AI Agent แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราพูดถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์เราต้องเป็นคนกดปุ่มสั่งงานมันแทบจะทุกขั้นตอนด้วยครับผมแต่เทคโนโลยี AI Agent ในตอนเนี้ยมันพัฒนาไปอีกขั้นแล้วครับคือมันสามารถคิดเองวางแผนเองและลงมือทำเองได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เช่นพอเราบอกว่าอยากได้รูปสินค้าสวยๆ AI มันก็จะไปคิดเองเลยว่าต้องถ่ายรูปมุมไหนต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วสรุปมาให้เราเนี่ยเลือกเลยโอ้โคตรเท่ครับอย่างที่สองคือการกระจายงานแบบว่าถ้าเราเนี่ยให้ AI ตัวเดียวทำทุกอย่างมันอาจจะมีและมีลืมข้อมูลได้บ้างนะครับแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ AI 6 ตัวแยกเครื่องกันทำงานแล้วมีตัวกลางเนี่ยคอยคุมงานเหมือนผู้จัดการมันทำให้งานเนี่ยออกมามีประสิทธิภาพสูงหลายบักคักเด้อเนี่ยคือรูปแบบการทำงานของออฟฟิศในอนาคตครับพี่น้องอย่างที่3ครับคือมันเป็นยุคของการที่เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยสร้างความเท่าเทียมแต่ก่อนเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นนะครับที่จะมีเงินจ้างฝ่ายการตลาดฝ่ายบัญชีฝ่ายจัดซื้อหรือฝ่ายกราฟิกแต่ตอนเนี้ยคนตัวเล็กๆที่นั่งทำงานอยู่บ้านหลังเล็กๆเนี่ยก็สามารถมีออฟฟิศเสมือนจริงที่มีพนักงานระดับมืออาชีพคอยมาทำงานให้ได้ในทันทีในราคาที่ถูกมากๆครับผมถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ